เลกับสามคันเที่ยวที่สามว่าไงสามคันจะแก้ตัวได้ไหมเอาละครับแพ้มาแล้วสามคันจะมีเที่ยวที่สามเลยไหมว่าไงสตันเล่นสามคันสตันเล่นอาจารย์พี่กันเลยว่าไงอาจารย์เจ๊เน่เราคิดแล้วถ้าไม่แน่จริงก็คงมึงมาจากบาง